สวัสดีกัปตันทุกท่านครับการนำเรือสำราญหรือเรือกีฬาเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแม้จะเป็นเพียงการนำเข้าชั่วคราวเรือทุกลำก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบศุลกากรให้ถูกต้องเพื่อให้การเดินทางของทุกท่านเป็นไปอย่างราบรื่นครับเมื่อทันทีที่เรือเข้าเทียบท่านายเรือมีหน้าที่ต้องรายงานเรือภายใน 24 ชั่วโมงครับโดยจะต้องจัดทำรายงานตามแบบที่กำหนดหรือ Ships Inwards Report เพื่อยื่นต่อพนักงานศุลกากรพร้อมเอกสารดังนี้ครับทะเบียนเรือและหนังสือเดินทางพร้อมสำเนาอย่างละ1ฉบับใบปล่อยเรือท่าสุดท้ายและภาพถ่ายสีของเรือที่เห็นชื่อชัดเจนครับในกรณีที่เจ้าของเรือไม่ได้เดินทางมาด้วยตนเองอย่าลืมจัดทำหนังสือมอบอำนาจให้ผู้ที่เดินทางมากับเรือเป็นผู้รับผิดชอบการนำเรือเข้ามาชั่วคราวแทนด้วยนะครับข้อนี้สำคัญครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิทธิตามประเภท3วงเล็บคภาค 4 แห่งพรก.พิกัดอัตราศุลกากรพ.ศ. 2530 ถูกต้องแล้วก็จะบันทึกข้อมูลลงในระบบยานพาหนะผ่านแดนและออกเลขที่ใบขนสินค้าพิเศษเพื่อใช้ในการควบคุมและติดตามระหว่างที่ท่านพำนักในประเทศไทยครับทราบไหมครับด่านศุลกากรภูเก็ตจัดเก็บรายได้จากการนำเข้าเรือสำราญและเรือกีฬาทะลุ500 ล้านบาทแล้วด้วยระบบ e-yacht ที่ตรวจเสร็จใน 1 ชั่วโมงดึงดูดมหาเศรษฐีกลุ่ม High Spending ให้มาจับจ่ายเปลี่ยนกลุ่มสินค้าหรูและเรือยอชต์ให้กลายเป็นขุมทรัพย์ใหม่แห่งอันดามันอย่างยั่งยืน